จากข้อมูลนี้นะครับผมกด Ctrl A เพื่อเลือกพื้นที่ของข้อมูลจากนั้นไป Insert แล้วก็เลือกกราฟแท่งตรงนี้ผมเลือกเป็นแบบแรกนะฮะกราฟแท่งของเรานะครับจะมีข้อมูล Total อยู่ด้วยก็คือแท่งนี้ทีนี้เราอยากให้ Total มันไปอยู่ด้านหลังสุดนะฮะแล้วก็คลุมพื้นที่ของแต่ละชุดข้อมูลลักษณะนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ Change Chart Type นะฮะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เราเลือกเป็นคอมโบจากนั้นตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนลายให้กลายเป็นคลัสเตอร์คอลัมน์ทั้งหมดเราจะได้กราฟแบบนี้แล้วจากนั้นนะครับเราลองติ๊กที่ secondary exit ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าตัว total ตัวเนี้ยมันขึ้นมาบังแท่งอื่นทั้งหมดเลยนั่นหมายความว่าถ้าเราติ๊กทุกแท่งยกเว้น total นะฮะ total มันก็จะไปอยู่หลังสุดแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการจากนั้นกดโอเคเราได้มาแล้วนะฮะใกล้เคียงกับที่เราต้องการแล้วทีนี้ตัว total มันอยู่ค่อนข้างต่ำเราอยากให้ total มันขึ้นไปสูงนะฮะวิธีทำก็คือแกนนี้ฮะมันจะมีอยู่2แกน2แกนก็คือแกนของ total ตัวนี้นะฮะเป็นแกนของ total แล้วก็ตัวนี้เป็นแกนของแท่งอื่นๆที่ไม่ใช่ total ดังนั้นเราจะลบแกนของแท่งอื่นๆที่ไม่ใช่ total ออกเราก็จะได้สเกลอ้างอิงตาม total แล้วก็ total ก็จะอยู่แบบนี้นะแบบที่เราต้องการแล้วทีนี้มาปรับความกว้างนิดหนึ่งผมไปที่แท่ง total นะครับคลิกขวาแล้วก็ format data series ที่ gap width ตรงนี้นะครับเราสามารถขยับความกว้างของตัวแท่งได้ผมจะขยับให้มันกว้างเยอะนิดหนึ่งเพื่อคุมของตัวแท่งอื่นๆไว้ในขณะที่ตัวแท่งอื่นๆนะครับผมจะคลิกตรงนี้แล้วก็ผมขยับให้มันเล็กลงนิดหนึ่งอ่าแบบนี้จากนั้นตัวนี้ที่แท่งนี้นะครับแท่ง total คลิกขวาแล้วก็ add data label เราก็จะได้ข้อมูลของตัว total มาแสดงแบบนี้เป็นตัวเลขจากนั้นเปลี่ยนชื่อชาร์ตก็ได้ชาร์ตไตเติลนะฮะผมเปลี่ยนเป็น Sell Quantity เหลือตรงนี้นิดหนึ่ง total นะฮะเราไม่เอาละ total เราสามารถคลิกที่ total ตัวนี้นะครับแล้วก็ delete ออกไปได้เลยเท่านี้นะครับเราก็จะได้ชาร์ตที่มีตัว total ระบุไว้รวมไว้แบบนี้นะฮะ มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีนี้ผมจะสร้างคอลัมน์ช่วยขึ้นมาเป็นค่า max แล้วก็ค่า min โดยที่ค่า min นะครับ default จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดส่วนค่า max ก็คือการซัมของแต่ละโรแบบนี้ผมจะกด Ctrl A นะครับเพื่อเลือกพื้นที่ข้อมูลจากนั้นไปที่ Insert แล้วก็เลือกประเภทของกราฟนะครับผมเลือกเป็นกราฟแท่งลักษณะนี้ ทีนี้ตัวนี้นะครับมันโชว์เป็นสาขาแต่ว่าเราอยากจะโชว์เป็น Product วิธีทำนะครับเรามาที่ Switch Row ตัวนี้กดเข้าไปเลยมันก็จะเปลี่ยนนะฮะตอนนี้กราฟแต่ละแท่งเป็นตัว Product แต่ละ Product แล้วก็มีค่า Max ค่า Min ด้วยถัดไปนะครับเราจะเปลี่ยนค่า Max กับค่า Min ตัวเนี้ย จากกราฟแท่งให้กลายเป็นกราฟเส้นนะฮะวิธีทำก็คือเราไปที่ Change Chart Type แล้วก็เลือก Combo ตอนนี้นะครับมัน default ให้เป็นลายอยู่แล้วนะฮะเราสามารถกดโอเคได้เลยตรงนี้เราคลิกที่ลายนะฮะค่า Max แล้วก็เลือกดาวบาร์ตรงนี้นะฮะความกว้างนะครับเราสามารถเซตได้ตอนนี้มันค่อนข้างแคบ
เราเลือกที่กราฟเส้นด้านบนนะครับแล้วก็คลิกขวา Format Data Series ตรงนี้นะครับมันมี Gap Width อยู่เราสามารถเลือกได้ให้มันกว้างขึ้นผมเลือกให้มันครอบคลุมทั้งหมดไว้แบบนี้นะฮะจากนั้นเราจะมาปรับสีของตัวดาวบาร์ตัวนี้นะฮะผมคลิกขวานะครับแล้วก็ Format ดาวบาร์จากนั้นที่ Fill นะครับที่ Fill เราเลือกเป็น Gradient Fill ตรงนี้จากนั้นลงมาด้านล่างนะฮะตรงนี้เราเอาออกนิดหนึ่งให้เหลือหัวกับท้ายพอตัวซ้ายนะครับเราจะเลือกเป็นสีผมเลือกเป็นสีเขียวนะฮะส่วนตัวขวาตัวนี้ผมเลือกเป็นสีขาวไว้นะฮะแล้วก็ transparency นะฮะตัวนี้เราปรับได้ผมปรับลักษณะนี้จะได้เห็นชาร์ตตัวอื่นๆด้วยนะฮะเราได้ตามที่เราต้องการละทีนี้เราอยากได้การระบุตัวนี้ด้วยว่าความสูงของตัว total มันเท่าไหร่วิธีทำนะครับไปที่กราฟเส้นตัวนี้คลิกขวาแล้วก็ add data label ตรงนี้แล้วก็คลิกที่ตัวเลขตัวนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็ format data label จากนั้นปรับนะฮะมันจะปรับได้ว่าให้ไปอยู่ตรงไหนตรงนี้นะฮะเราปรับเป็น above ไว้แล้วก็แต่งให้มันใหญ่นิดหนึ่งแบบนี้ได้ละทีนี้ตัวกราฟเส้นตัวเนี้ยเราจะเอาออกนะฮะเราติ๊กที่ตัวกราฟตัวนี้นะฮะแล้วก็คลิกขวา format data series นะฮะจากนั้นนะครับเลือกตรงนี้ถังสีตัวนี้นะครับแล้วก็เลือก no line เส้นมันก็จะออกไปนะฮะเราไปที่ล่างสุดด้วยตัวนี้นะครับตัวมินเราคลิกแล้วก็เอาเป็น no line ไว้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วค่า max กับค่า min ตัวนี้นะครับเราไม่ใช้เราลบได้คลิกที่ min นะฮะลบแล้วก็คลิกที่ max ลบออกไปเลย